สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเที่ยวลืมบ้านกับเพจอีกแล้วนะคะวันนี้เรามาอยู่กันที่นอร์เวย์ค่ะเพราะว่าเราจะมาตามล่าแสงเหนือกันขณะนี้บ่าย2นะคะนึกว่าทุ่มหนึ่งอะไรอย่างนี้นะคะเส้นนี้คืออะไรใกล้จะดับเลยแต่สิ่งที่เราจะต้องทำตอนนี้ก็คือไปล่าแสงเหนือเลยตอนนี้เรามาอยู่นอกเมืองนะคะตรงบริเวณนี้คือมืดมากๆคือรู้สึกว่าถ้าแบบขับไม่เก่งไม่มั่นใจอะขับจริงคิดถูกใช่ไหมเนี่ยไม่ได้คิดอายุขนาดนี้แล้วมันจะเป็นตัวค่าตัวสั่นอย่างใจมากพี่เจอใช่เขาบอกว่าก็อยู่มาเพื่อสิ่งนี้คือจะไม่ไปหรอกมันลุ้นเนี่ยค่ะว่าจะเป็นยังไงไม่เห็นใช่แต่ดูด้วยตาคือเห็นชัดมากว้าวเป็นที่มาของคลิปนี้นะคะเพราะว่าเราได้วีซ่าในช่วงนี้แล้วเราก็พยายามหาดูว่ายุโรปมันทำอะไรดีอะช่วงนี้คือแบบมันมืดมันฝนตกคิดว่ามีอยู่อย่างเดียวที่ทำได้แล้วก็เหมาะกับตอนนี้นะคะก็คือการมาล่าแสงเหนือค่ะทริปนี้นะคะเราก็เลยจะบินขึ้นไปทางด้านเหนือของนอร์เวย์เลยกับเมืองที่ชื่อว่าทรูมเซอร์หรือว่าทรอมโซน่าจะอยู่ที่ว่าเป็นคนชาติไหนออกเสียงนะคะเพชรก็ไม่มั่นใจเหมือนกันหวังว่าแต้มบุญที่พกมาก็จะทำงานแล้วก็ส่งผลให้เราได้เห็นแสงเหนือขอให้ท้องฟ้าเปิดนะคะเมืองนี้เขาบอกว่าค่า KP ต่ำๆก็เห็นได้เห็นจากบ้านเราได้เลยมองออกไปข้างนอกนะคะก็ขอให้เราไม่ซวยนะคะทริปนี้ ก็ครั้งนี้ก็จะมาทั้งหมด6วันค่ะเป็นโรดทริปนะคะขับรถแล้วก็เอาขาตั้งกล้องมาเอากล้องตัวใหญ่มาคือแบกของมาเต็มตั้งใจเลยว่ามาเฝ้าแสงเหนือเลยนะคะรอบนี้ยังไม่ได้แพลนกิจกรรมอะไรเลยค่ะก็เดี๋ยวไปถึงแล้วค่อยว่ากันนะคะคิดว่าจะพยายามชิลๆหวังว่าจะชิลได้แต่จะบอกว่ารู้ว่าที่นอร์เวย์เนี่ยสแกนดิเนเวียทำเนี่ยอาหารหรือของมันแพงใช่ไหมเพชรเลยแบกข้าวสารน้ำมันหอยน้ำปลากระป๋องมาม่า10 ซอง1ห่อมาจากไทยค่ะก็ต้องแบบเซฟมันนี่นิดนึงนะคะทริปนี้ก็หวังว่าทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะก็เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ทรูมเซอร์เลยค่ะตอนนี้อยู่ที่ออสโลฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะกล้องอย่าเพิ่งไป ก็ปรากฏการณ์ Northern Light นะคะหรือว่าแสงเหนือหรือว่าออโรราเนี่ยมันก็เป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติซึ่งแบบเราก็คาดคะเนได้ระดับหนึ่งมีแบบแอปที่ช่วยแบบพยากรณ์มีตัวค่า KP ที่บอกนะคะค่า KP ยิ่งสูงยิ่งมีโอกาสเห็นชัดแต่ที่เราไปเนี่ยเขาบอก KP ต่ำมันก็เห็นเหมือนกันเพราะมันอยู่ค่อนข้างสูงมากเลยถ้าถามว่าประเทศไหนที่ดูได้บ้างนะคะก็คือต้องประเทศที่อยู่ในบริเวณ Arctic Circle ถ้าเทียบจากก็ทวีปเอเชียก็จะมีรัสเซียทวีปอเมริกานะคะก็จะมีแคนาดาแล้วก็ตัวสหรัฐอเมริกาจะเป็นในส่วนของ阿拉斯าแล้วก็ยุโรปนะคะก็จะเป็นแถบสแกนดิเนเวียที่เพชรมารอบนี้ก็จะมีนอร์เวย์สวีเดนฟินแลนด์นะคะเดนมาร์กจะบริเวณหมู่เกาะแฟโรแล้วก็ตอนเหนือของสกอตแลนด์นะคะก็ยังพอเห็นได้นอกจากแสงเหนือก็มีแสงใต้เหมือนกันก็ดูที่นิวซีแลนด์ออสเตรเลียที่แทสเมเนียได้นะคะก็คล้ายๆกันนะคะเดี๋ยวเราไปขึ้นเครื่องกันนะคะทริปนี้คือจะบอกว่าต่อเครื่องเยอะมากเหมือนแบบมาซิตี้ฮอปปิ้งมากเลยไม่ใช่ซิตี้คันทรีฮอปปิ้งก็คือเราเริ่มจากเนเธอร์แลนด์นะคะอัมสเตอร์ดัมโคเปนเฮเกนออสโลทรูมเซอร์นะคะตอนนี้อยู่ออสโลยังไม่ถึงเลยค่ะอากาศก็ขมุกขมัวพอสมควรเลยค่ะ0 องศาข้างนอกคือเป็นหิมะหมดแล้วแต่เจอกันนะคะลุ้นให้เพชรได้เจอแสงเหนือด้วยค่ะทำไรอ่ะแสบมากเลยว่าแบบมันเป็นโนอยากเล่นแต่ว่าหน้าแรกโน้ตหายอ่ะผิดคอร์ดวะเปิดมาอย่างดีนะคะ ตรงนี้มันเป็นเหมือนแบบเปียโนที่ใครจะมานั่งเล่นก็ได้เยคนนี้ก็เลย River Flow อะไรนะเพลงเนี้ยไม่ได้แต่ว่าผิดคอร์ดนะเขินเขินค่ะWelcome to Tromsø. For safety reasons, please keep your seatbelt fastened, keep seat backing table upright, and escape to remove cabin baggage until the seatbelt sign has been switched off.
Please be careful when opening the overhead compartments as cabin baggage may fall out. And before leaving us, please ensure that you don't leave any belongings behind. Could they say I was broken? How could they say you made me come undone? Now I know that it's okay. Unlike my friends, you are nothing like them. ถึงทอมโซ่แล้วค่ะทุกคนตอนนี้ก็รับรถเรียบร้อยแล้วนะคะมาถึงบ่ายโมงแต่ว่าท้องฟ้าเหมือนทุ่มหนึ่งค่ะมืดไปหมดหิมะตกก็มีฝนตกบ้างนะคะรถคือบอกเลยว่าแบบเราประทับใจมากเลยอะรอบนี้นะคะเราเช่าของอาราโมมันก็จะเป็นในเครือของ Enterprise อย่างเงี้ยที่นี่รถเช่าก็จะมีตามปกติเลยค่ะตามบริษัททั่วไปก็เลือกราคาแล้วก็โมเดลรถได้เลยเราได้น้องคันนี้คือมันดีกว่าที่เราคิดไว้มากอะได้เป็น Volkswagen นะคะ T-Roc แล้วก็เป็น 4 wheel drive ด้วยก็มีระบบแบบว่าคันมันใหม่มากคือแบบมานี่ค่ะมานี่เร็ว Apple CarPlay อะแล้วมันเป็นแบบคือมันใหม่มากรถมันเหมือนแบบคือรถมันเพิ่งขับมาแค่ 6,000 โลอะแล้วก็แบบมันก็จะมีระบบขับบนหิมะนู่นนี่นั่นแล้วที่ชอบมากเหมือนแบบขายรถเลยอะ คือคันนี้เราไม่เคยเจอเพราะที่ไทยเขาไม่ต้องใช้มันมีระบบ pre-heat คือถ้าเราคิดว่าอีก15 นาทีจะมาขึ้นรถแล้วที่นี่คือหิมะมันตกตลอดให้กดปุ่มเนี้ยรถมันจะทำการวอร์มตัวเองโดยอัตโนมัติแล้วก็แบบจะละลายหิมะด้านนอกออกเขาบอกว่าคือแบบเราไม่ต้องมานั่งขูดรถเลย แล้วก็บอกเลยว่าราคาดีมากคือไม่เคยเช่ารถราคาดีขนาดนี้แล้วก็ได้ออปชันเยอะขนาดนี้มาก่อนแบบประทับใจมากอันนี้คือรวมประกันทุกอย่างนะคะรวมยางรวมล้อรวมรถไซแอสซิสแตนต์ปกติไม่เคยซื้อประกันยางเลยนะจนรอบก่อนที่ไปเท็กซัสแล้วก็ยางแตกจ้าบนทางด่วนก็เลยแบบไม่ได้แล้วต้องซื้อแล้วต้องซื้อแล้วทุกอย่างจริงๆค่ะเดี๋ยวเราก็ไปเข้าที่พักกันก่อนมันเป็นยังไงขับรถครั้งแรกในทอมโซยากมาก คือแบบรู้ว่ายากถามหลายคนก็บอกว่ายากเตรียมใจมาแล้วก็ว่ายากแต่ว่าก็พอตอนนี้อากาศวันนี้มันทั้งฝนตกแล้วมีหิมะฉะนั้นคือพื้นลื่นมากเราขับเร็วไม่ได้เลยและนี่ก็คือบ่าย 3:30นะคะแต่มันสัก4 ทุ่มแล้วค่ะแล้วก็ฝนตกเนี่ยฉันอยู่ที่ไหนฉันมาทำอะไรที่นี่ฉันมาตามล่าแสงเหนือใช่ไหมแต่วันนี้ก็คือเมฆทั่วเลยค่ะวันนี้น่าจะเป็นวันพักผ่อนแล้วก็ตั้งสติเดี๋ยวเราจะไปซูเปอร์มาร์เก็ตซื้อพวกของเข้าบ้านกันเรามีแบกข้าวสารนู่นนี่นั่นมาจากเมืองไทยก็คิดว่ามานี่อยากจะทำกับข้าวกินมากกว่าแบบน่าจะถูกปากเรากว่ากินข้างนอกอาจจะมีกินแค่บางมื้อนิดหน่อยค่ะอ๋ออีกอย่างหนึ่งที่รู้สึกว่ายากอ่ะมันไม่ใช่แบบว่าข้างซ้ายข้างขวาเลยที่นี่แต่ว่าพอหิมะแล้วก็ทุกอย่างตกอ่ะเราดูเลนถนนไม่ออกเราไม่แน่ใจว่าตรงไหนแบบเป็นเดินรถทางเดียวหรือเป็นรถสวนเมื่อกี้เราขับผิดนิดนึงเราก็ตกใจเหมือนกันซึ่งแบบต้องตั้งสติดีๆคือมันมองไม่เห็นจริงๆฉะนั้นเป็นไปได้อย่าเป็นคนแรกนะทุกคน แต่ว่าพวกป้ายสัญลักษณ์ต่างๆมันก็เป็นตามสากลอยู่แล้วไม่ได้มีปัญหาอะไรโอเคเดี๋ยวไปซุปเปอร์กันค่ะบ่าย 3 ครึ่งจ้าฝนตกด้วยหนาวด้วยดูเมืองด้วยเมืองแต่เมืองสวยมากเลยค่ะดูดิเขาเปิดไฟเต็มไปหมดเลยได้แล้วต้องได้รองเท้าเราไหมเนี่ยเพราะว่ามึงเข้าร้านนี้ก่อนเปิดยังอ่ะปิดยังวะเซลอ่ะเขาเห็นว่าเซลอ่ะตอนนี้มาซื้อไอศกรีมนะคะเพราะว่ามันลื่นมากเลยใช่คือคิดว่าต้องเดินทุกวันซื้ออันนี้ดีกว่าที่นี่ก็ประมาณ199นกโอเคนกก็ประมาณ19 20 ยูโรนะคะก็ถือว่าราคาโอเคอยู่แหละน่าจะแบบเดินสบายขึ้นแต่ว่าคือถ้าอยู่ในที่แบบเป็นพื้นแบบนี้มันก็จะแบบก็ได้นิดนึงเพราะว่าเป็นไฟโอเคตอนนี้ก็อยู่ใน grocery นะคะซื้อกล้วยหรือซื้อพวกผักผลไม้แล้วก็เนื้อไปทำกินกันนะคะยังไม่ได้เข้าบ้านเลยตอนนี้ไอ้น้องแม่ของที่นี่เข็มปะที่ยุโรปเข็มที่อเมริกาก็เข็มให้แม่บ้านเขาเลือกดูจากโง่เฮงหรอถ้าปกติฉันเลือกเอาอันที่ถูกตามนั้นเอาจากราคาที่ถูกเว้ยนี้พวกเนื้อไก่เนื้อหมูอันไหนไก่อันไหนหมูอ่ะอ่านไม่ออกอ่ะอันนี้เดาว่าอันนี้เป็นหมูใช่ไหมคิดเหมือนกันนี้จะมีช็อตแปลว่าหมูแน่ๆช็อตทำไมอันนี้มันถูกกว่าวะเพราะว่ามันเป็น
คือส่วนมากไก่ที่มันเป็นใหญ่ๆเนี่ยจะถูกและอันนี้คือมันต้องคัดแล้วตัดแล้ว ยิ่งวัตถุดิบไหนที่ตัดเยอะเท่าไหร่ที่แบบว่าชิ้นเล็กยิ่ง แสดงว่าเหมือนการผ่านการโปรเซสให้เยอะ อันนี้คือ the best ของที่นี่นะคะของ the best Jasmine Rice ค่ะ โอ้โหใหญ่มากที่นี่เท่าไหร่อ่ะ ประมาณ3-6 โลไม่เป็นไรเอามาจากไทยแล้วค่ะ46 บาท1 โลพอค่ะ ไม่ต้องซื้อ ไข่ ฉันรู้แล้วฉันเลยมองอะไรมาคานอก้อน นี่ไง อยากซื้ออ่ะ คุย13ก็คือ137ปะ ราคาก็พอไหวไม่เป็นไรเดี๋ยววันที่จะกินซุปจริงๆค่อยมาซื้อ เพราะว่าแบบไปดูที่บ้านก่อน เก๋จ้า เย็นนี้มาม่าต้มยำใส่ไข่ไหม เยี่ยม ตรงนี้อยู่ในเมืองนะคะนี่ก็จะเป็น Tromso Cathedral ค่ะ เป็นเหมือน tourist attraction 1 จุด แต่ตอนนี้เขาปิดแล้ว เราอะส่วนมากอะหมู่บ้านหรือว่าแบบซิตี้เล็กๆในยุโรปอะเขาก็จะมีเหมือนเป็นจุดกลางเมืองที่บอกว่าอันเนี้ยคือซิตี้เซ็นเตอร์ City นะ Center หรือว่าโอทาวนะ แล้วก็บางทีมันก็จะเป็นโบสถ์สำหรับแบบว่าให้คนเข้ามาแบบมาชมโบสถ์ได้ เป็นแบบท่องเที่ยวได้อะไรอย่างเงี้ย จริงเราว่าน่าจะคล้ายๆกับที่เมืองไทยที่แบบเหมือนวัดเป็นศูนย์กลางในสมัยก่อน ใช่ ที่ทำกิจกรรมที่นี่เป็นศาสนาคริสต์เป็นอีกแบบนะคะ เดี๋ยวเลี้ยวทางนี้นะคะเดี๋ยวเราเดินเล่นก่อนเดินเล่นแบบทั้งฝนทั้งหิมะตกหรืองงไปหมดแล้วเนี่ยโอ้ยแต่เสื้อคือดี บอกเลยว่าแบบมาเที่ยวแบบนี้อุปกรณ์ต้องพร้อมอะทุกคน ต้องปิดยันหน้า ต้องปิดให้หมดแล้วก็คือแบบซื้อที่คุณภาพเป็นหลักนะทุกคน ใช่ บอกเลยแบบมันของดีใช้ได้นานจริงๆตอนนี้อยู่ในห้องกันแล้วนะคะ ห้องน่ารักมาก แต่สิ่งที่เราจะต้องทำตอนนี้ก็คือ ไปล่าแสงเหนือเลย แล้วคืนนี้ต้องขับไป2 ชั่วโมงเมื่อกี้คือคุยกับโฮสต์นะคะเขาก็มาบอกพิกัดนู่นนี่กับที่เขาจะไปแล้วแบบไปก็ได้ตอนแรกว่าวันนี้ตั้งใจจะพัก แล้วเขาบอกว่า วันเราไม่สามารถพิจิตรได้ ใช่ ว่าวันไหนมันอากาศจะดีไม่ดี ซึ่งวันนี้ดีมาก ใช่ก็คือ มีโอกาสที่จะ ต้องไปเขาบอกว่าก็อยู่มาเพื่อสิ่งนี้นี่อยู่จะไม่ไปหรอแบบ และดูใน ก็จริง อุปกรณ์พร้อม อุปกรณ์พร้อม มาก มากคือแบบขาตั้งกล้องทุกอย่างคือแบกมาเลยจ้า แต่อย่าลืมว่า จริงนั่นแหละสิ่งสำคัญเขาทำข้าวให้นะคะเร็วมากเลยเป็นข้าวแล้วก็ผัดไข่ใส่กุ้งเร็วมากที่นี่ไม่ใช้ช้อนนะใช้ส้อมเราจะไปกันแล้วนะคะก็ขับไปจุดแรกสต็อปแรก1 ชั่วโมงก่อนแล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันที่ปั๊มน้ำมันแล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวก็จะพักถ้าตรงนี้โอเคจบตรงนี้ไม่โอเคก็จะมีจุดให้ไปต่อค่ะ ทักทายเพื่อนๆหน่อย Hi ค่ะเซฮายเพื่อนๆที่พักอยู่ด้วยกันนะคะวันนี้ก็เดี๋ยว Hi Hello, konnichiwa. No สวัสดีค่ะ Sawadika. Dankeschön Gute Reise. Ja, Enjoy danke. the trip. Ja so much viel Spaß Yeah, viel Spaß, exactly. Ja And yes, good luck. Ja โอเคตอนแรกนึกว่า2 ชั่วโมงเต็มแต่แบบขับ1 ชั่วโมงสบายไม่ได้ค่ะ มีพักตอนนี้มาถึงอีกเมืองแล้วนะคะ ที่เราจะมาจอดเป็นสต็อปแรกเหมือนแบบเขาจะจอดให้พักกินน้ำเข้าห้องน้ำอะไรนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวแวะที่ปั๊มข้างหน้าก่อนค่ะ Relax เหนื่อยไหม นิดนึงแต่ว่าแบบจริงๆก็คือทางมันดีนะ แต่ถ้าจากตัวเราที่ขับตอนนี้นะคือรู้สึกว่าถ้าแบบขับไม่เก่งไม่มั่นใจอยากขับจริง จริง อยากขับแบบ มืดมาก เสียเงินซื้อทัวร์เพิ่มแพงแต่ว่าแบบยูชัวร์แต่แบบเราก็รู้สึกว่าเราโอเคขับได้ แต่ว่าแบบเหมือนเรายังไม่เคยเห็นเมืองอะมาแล้วมันก็มืดอะหวังว่าพรุ่งนี้จะดีขึ้น เป็นไงสถานการณ์ตอนนี้ สถานการณ์ตอนนี้ดีถนนดีฟ้าดีก็เดี๋ยวตอนนี้พักก่อนแล้วก็เขาบอกว่าเดี๋ยวให้ขับไปตรงจุดที่เขาจะแบบเป็นจุดแรกที่จะดูอะไรอย่างนี้เหมือนแบบKTมันเริ่มแรงขึ้นละมันเริ่มเป็นสีเหลืองแล้วตอนนี้ ความหวังเริ่มมาละ เข้าหวังเริ่มมาแล้วเข้าห้องน้ำก่อน ไป โอเค เดี๋ยวไปต่อนะคะ อีกประมาณ40 นาทีกับจุดที่เราจะไปดูจุดแรก เดี๋ยวไปถึงแล้วออกชื่อออกเสียงให้ฟังว่าอ่านไม่ออก ใช่คือเหมือนเขาก็จิ้มแบบ ใช่เขาก็จิ้มในแมปให้เลยไปเข้าไปแล้วเดี๋ยวไปกันโอเค let's go
เจอแล้วนะคะ มันอยู่ข้างหน้าเลยแต่ว่าจากกล้องตัวนี้ตอนนี้คือมันมืดมากกำลังช่วยกันถ่ายรูปอยู่นะคะ ชัดมากเต็มฟ้าเลยอะเห็นแล้วเห็นเยอะมากสวยมากเลยมันระเบิดเต็มฟ้าเลยค่ะแต่ว่าเขาก็มูฟค่อนข้างเร็วเลยคือหมุนกล้องแทบไม่ทันกว่าจะแบบตั้งใจถ่ายแบบเสร็จค่ากล้องได้ก็คือแบบใช้เวลาสักพักอยู่เลยค่ะแต่ว่าวิดีโอถ่ายยากมากเลยอ่ะอาจจะแบบไม่ค่อยเห็นเลยถ่ายเป็นรูปฝากนะคะสวยจริงๆแต่ว่าถ่ายมามันสวยกว่าตาเห็นนะคือมันไม่ได้เขียวขนาดนั้น เพชรบอกทริคคนที่จะมาตามรอยหน่อยว่าแบบเราต้องตั้งกล้องแบบถ่ายยังไงเลย อย่างแรกก็คือ speed shutter มันต้องช้าเราตั้งไว้ที่-4ที่เป็น4แล้วก็ขีดๆนะคะแล้วก็ f เราตั้งไว้ที่ประมาณ2หรือ3นะ2 ป่ะ 2 ถึง 3 2-3 แล้วก็ ISO เนี่ยกะให้ว่ามันสว่างแต่ว่า noise ไม่ได้เยอะขนาดนั้นแล้วทีแล้วก็เอาไฟ iPhone ถือ2ตัวคนเหมือนตอนที่เพชรยืนอยู่อย่างเงี้ยให้กล้องมาโฟกัส object ตัวเราได้แล้วก็ต้องใช้โหมดตั้งเวลานะคะพอเรากดปั๊บเอาไฟส่องไว้พอได้ยินเสียงชัตเตอร์ปุ๊บเอาไฟลงมันก็จะเป็นภาพที่เห็นค่ะMorning ค่ะนี่จะเป็นแสงไม่กี่ชั่วโมงของเรานะคะฉะนั้นเราก็ต้องรีบทำเวลาแต่จริงๆก็คือมันก็สว่างมาสักพักแล้วกว่าจะนู่นกว่าจะนี่กว่าจะได้ออกจากบ้านนะคะอีกไม่นานก็คงมืดตอนนี้ประมาณเที่ยงครึ่งค่ะและนี่กิจกรรมของเรายามเช้าที่ไม่เช้านะคะต้องมาจัดการรถก่อนนี่เช้าแล้วหรอ นี่เช้าแล้วเหมือนจะมืดแล้วใช่ไหมนี่บรรยากาศรอบๆบ้านนะคะหิมะตกแล้วเย็นเจี๊ยบเย็นเจี๊ยบขูดไปค่ะปาดมันออกไปค่ะปัดออกนะคะโอ้โหเนี่ยดูดิวอนเลยอ่ะเวลาปัดก็ต้องปัดแบบทีเดียวลงมาเลยนะคะมันจะได้ไม่ติดโอเคค่ะเรียนรู้ไว้นะคะใครจะมาขับรถอยู่ดินี่คือบ้านที่อยู่นะคะโมแต่ถ่ายปัดรถแต่นี่คือบ้านน่ารักสุดๆเลยบ้านที่นี่คือคุมโทนมากเพราะว่าหิมะคุมไปหมดแล้วค่ะก็เลยขาวไปหมดเลย Stand by you when you're falling, when the river is calling. I said I love you forever. ระหว่างที่ยังมีแสงนะคะก็เลยว่าจะขับรถเล่นดูตัวเมืองรอบๆไปก่อนนะคะเพราะว่าเมื่อวานมาแล้วมันก็มืดมากแบบไม่เห็นอะไรเลยวันนี้มีเวลาชิลๆนะคะคือมาอยู่เนี่ย 5-6 วันละก็คือคิดแค่ว่าจะต้องดูแสงเหนือเราได้ดูแล้วด้วยเมื่อคืนก็เลยแบบแฮปปี้ละตอนนี้ก็คือชิลค่ะก็มีแบบแพลนไว้หลายอย่างนะพรุ่งนี้จะไปขับรถเล่นรอบๆนอกไปซาวน่าไปดิฟตัวลงในน้ำทะเล ทำนู่นนี่นั่นไปมิวเซียมนะคะเมืองน่ารักมากเลยอ่ะแต่ว่าก็นั่นแหละฟ้ามันค่อนข้างครึ้มเลยค่ะตอนนี้ก็แสงไม่รู้จะอยู่กับเราอีกนานเท่าไหร่เดี๋ยวขับรถเล่นรอบๆดูกันค่ะ When the river is calling, I said I love you forever. We can make it together. Yeah, yeah. When things go wrong, it's easy to sing a sad song. Seems like nothing comes for free. Yeah. สวยมากแล้วก็ตอนนี้ลมเข้าฟันก็จะที่ฟันวิวสวยมากเลยค่ะตรงนี้เราอยู่ที่บริเวณที่เรียกว่าเซาท์บีชนะคะก็จะเป็นด้านใต้ของเกาะนี่แหละวิวสวยมากมองไปไกลๆตอนนี้ก็เห็นแสงอาทิตย์เรืองรองเบาๆนะคะก่อนที่จะจากเราไปในวันนี้ข้างหลังเราตอนนี้ก็มีน้องหมามาเดินเล่นคือหมาเก่งมากเลยไม่ต้องใส่เสื้อคนนี้คือไม่ไหวแล้วจ้าดูวิวมึงแพน I know that I messed up. Wish I could take it back, but it doesn't matter. When you look at me like that, I know that I f***ed up, but that doesn't work as an excuse. Sorry doesn't cut, but I'm sorry for what I did to you. Can't sleep with the TV on. Ever since you left, I'm going through
คือลมแรงหิมะตก-3 เนาะ-3 แล้วมีหิมะแบบพายุหิมะ ใช่แบบเอลซ่าเลยอะตอนเมื่อกี้ Let it go, let it go. แบบเข้ามาในหัวเพชรอะคือแบบเย็นมากแต่ก็สวยมากๆเลยค่ะเดี๋ยวเติมพลังแล้วค่อยแบบว่าจะทำอะไรก็ค่อยว่ากันเพิ่งบ่ายโมงครึ่ง จริง เหมือน5 โมงเย็น แต่เข้ามา5 โมง ชีวิตใช้เร็วมาก มันเร็วมาก Somebody said let go, let go, let go. I think I might be overthinking it. My heart is still stuck, it shows, it shows, it shows. ขณะนี้บ่าย 2นะคะบ่าย 2 ครึ่ง ขณะนี้ เวลา บ่าย2 ครึ่ง ดูท้องฟ้าค่ะ ก็นึกว่าทุ่ม 1อะไรอย่างนี้นะคะ ตอนนี้อากาศดีขึ้นก็เลยมาเดินเล่นหิมะหยุดตกแล้ว จริงๆตัวเมืองทอมโซไม่ได้ใหญ่เลย ใช่ ตรงนี้เมื่อวานก็เดิน วันนี้ก็เดิน ใช่ พรุ่งนี้ก็คงเดิน ไม่ได้เดินอย่างเดียวนะ ขับรถวนตรงเนี้ย ขับรถวนแล้ววันนี้ กี่รอบนะ3-4 รอบแล้วแม่ จริง แต่ว่าคือคนเขาก็ออกมาเดินกันนะ แม้ว่า ใช่ จะมี ใช่ อากาศที่ไม่ค่อยจะดีหรือแบบ ใช่ใช่ หิมะตกอะไรก็ตามก็มีคนเดินตลอด คือมาแล้วก็ต้องเดินแหละ อืม แต่ว่าก็แต่งตัวให้พร้อมนะคะ เป็นหมีกันทุกคนเดินแบบแอะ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 เดินกันช้ามาก ขยับตัวไวไม่ได้นะคะทุกอย่างคือช้า คืออยู่ที่เนี่ยต้องเตรียมพร้อมตลอดว่า เฮ้ยเดี๋ยวฝนตก เฮ้ยเดี๋ยวหิมะตก ใช่พายุหิมะเข้ามา เปลี่ยนเร็ว คือทุกอย่างมันต้องอยู่ในตัวทั้งหมดแล้วอะ กินอะไรอยู่ ชานมนะคะ เป็น2 ร้านของที่นี่นะ ที่นี่มีแค่2 ร้าน เท่า ที่ นั้น เช็คว่ามีชานมอยู่ อันนี้ชื่อร้านว่า Nice to to meet meet you you แล้วมีแต่เอเชียนที่อยู่ในร้าน จริง เยอะว่ะ จริงอร่อยไหม ก็อร่อยดี แต่ว่าก็ไม่ใช่ชานมแท้ มันไม่เหมือนชานมบ้านเรา อ่า คือทั้งหมดที่กินมาทั้งหมดนะตอนนี้ที่อยู่ในยุโรปนะ ส่วนมากแล้วอะคือมันจะเป็นรสชาติแบบนมผสมน้ำตาล มันจะไม่เหมือนประเทศไทยที่เป็น ไม่ใช่ ชา ชาที่หอม มีกลิ่นชาหอมๆคือประเทศไทยคือ the base ของโบบ้าทีอะจริงคิดว่า จริงค่ะ Thinking about what we've been through. The world can be a lonely place. Baby, I'm so glad that I found you. จมูกแดงหมดแล้ว From the day you started. 15 นาฬิกาตืดๆนาทีฟ้าได้มืดสนิทลงแล้วเรียบร้อยนะคะ เลยคิดว่าเดี๋ยวจะไปหากิจกรรมอินดอร์ทำดีกว่า จะไปมิวเซียมกันแล้วที่บอกว่าอยากไปอาร์ตมิวเซียมที่นี่นะคะ เป็นมิวเซียมที่เล็กๆเนาะจะแสดงงานศิลปะไปกันค่ะ ตอนนี้คือเป็นหมีไปแล้ว อันนี้มิวเซียมอะไรคะ อันนี้เป็นมิวเซียมคุนส์มิวเซียมนะคะคุนส์แปลว่าศิลปะคือเหมือนเป็นผัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาเนาะเป็นแบบนิทรรศการที่เขาจะมีไม่เหมือนกันในทุกๆเดือนหรืออะไรเงี้ยก็ต้องติดตามดูนักเรียนเข้าปี ใช่ เธอเป็นนักเรียน นี่โชว์ ใช่ เขาไว้ใจเรามากคือเราบอกว่าเราเป็นสติวเดนแต่ว่าเราลืมเอาการ์ดมาเขาบอกว่าโอเค that's fine let's go เส้นนี้คือ เส้นนี้คืออะไรใกล้จะดับเลย เดี๋ยวเรามาถูกทางหรือเปล่าวะนี่มันทางออกเว้ยอ๋อโอเค อันนี้เขาเรียกว่าทดสอบว่าเราจะไหวไหมกับศิลปะที่เนี่ย มันจะเป็นอย่างนี้เส้นนี้คืออะไรใกล้จะดับเลย นี่มันคือ เดี๋ยวแปลให้ breathing light ก็คือเจ้าเส้นเนี้ยมันเรียกว่า breathing line คือให้ความรู้สึกเหมือนกับว่าเราอะเส้นมันแบบมันเหมือนลมหายใจอะเป็นความแบบแล้วมันจะเหมือนกับว่าคือพอแพลนไปที่เส้นใช่ไหมมันจะเหมือนมีความแบบกระตุกนิดนึงอะมันใช้เทคโนโลยี Inelcom Technology นะของ Matrix คือมันจะให้เซนส์เหมือนตอนที่เราอะรับเขาเรียกว่าอะไรอะ local weather อากาศของท้องถิ่น คืออันนี้เขาเรียกว่าเป็นงานศิลปะแบบ sensible ให้เรารู้สึกไม่ต้องเข้าใจใคร เพชรผู้ไม่ค่อยรู้อะไรเลยแล้วก็เข้าไม่ค่อยถึงนะพยายามจะเรียนรู้
นี้คือเขาเหมือนแบ่งไม้ครึ่งนึงเลยอะแบบตัดครึ่งอะเป๊ะเก่งมากเลยอะมันแบบแบ่งครึ่งทุกอนูจริงๆอะนี่คือโปรเจคเตอร์นะคะ แล้วก็นี่ใบไม้แล้วมันก็จะส่องไปตรงนู้นแล้วไงอะ เขาอยากให้ดูเหมือนเป็นโปรโตไทป์ของใบไม้เขาอยากให้ดูว่ามันมีอะไรในนั้น มันมีอะไร เส้นใย ตอบหน่อย ของใบไม้ ตอบหน่อยมันมีอะไร เป็นโปรโตไทป์ของใบไม้อันนี้มันคือเหมือนห้องเนี้ยมันคือมีเทศกาลว่าแบบเข้าไปดูเส้นใยของธรรมชาติ โอเคเขามีแบบวงไว้ที่ใบไม้แบบ ไม่เข้าใจ ฉันไม่เข้าใจต้องการให้ฉันดูอะไร ดูครัวกะกะเวอร์ชัน หัวเถิกมากเลย วันนี้เมนูอะไรคะแม่ครัว ข้าวผัดอเมริกันค่ะตามที่ทีมรีเควส ก็ใครที่ยังไม่เคยดูชื่อตอนว่าอะไร โอ นะ กากาเหรอ ไม่ใช่หากินได้ทั่วไปอ่ะ ผมไม่เข้าใจที่ผัดพิเศษจริงๆค่ะ ใครยังไม่เคยดูอันที่จะเป็นข้าวผัดอเมริกันแบบแท้ๆนะคะก็ลองไปดู EP นั้น แต่อันนี้ก็คือ ตามที่หาได้ ใช่ อะไรของเขาฉาดวุ่นวายที่หาย โฮสเขาทำแบบ เป็นซี่โครงอกนะคะเพราะเขาเป็นเชฟแต่คือเราก็อากาศของเราไปตามเกิดนี่ยังมีข้าวหอมมะลินางแบกมาจากกรุงเทพว้าว โอ้ nice ว้าว it's a rich น่ากินมากพอทำอาหารเข้าได้นะคะ จะได้ทำเมนูที่แอดวานซ์กว่านี้ โอ้ my god โอ้ my god ไม่เป็นไรทำเป็นไข่ขยี้กูเลยกูอยากกิน กูไม่ชอบกินไข่ดาวยังกะอยู่นะ ตอนนี้เกือบ10 โมงแล้วนะคะ เริ่มมีแสงเรืองรองขึ้นมาบ้างสำหรับวันใหม่ วันนี้เราจะไปขับรถเล่นกันค่ะ เป็นเหมือนโรดทริปแบบทั่วเกาะวันนี้ใช่ แต่ว่าน่าจะมืดเร็วเนาะไม่รู้จะขับไปได้ถึงไหนโค้ชบอกว่าถ้าฝนตกก็คือหยุดนะคะ ไม่ไปต่อ เดี๋ยวก็ตามเขาไปเนี่ยแหละถนนก็ลื่นเหมือนกันเมื่อกี้ขับก็มีลื่นบ้างจริง เพราะถนนตอนนี้เหมือนมันเป็นน้ำแข็งที่ละลายแล้วมั้ง ใช่มันก็จะลื่นก็คือเขาก็คงพยายามกวาดถนนกันอยู่ตอนนี้ เหมือนมันต้องกวาดตลอดเลยแต่โชคดีว่าเหมือนเมื่อวานที่มาตกไม่เยอะเท่าวันแรกเนอะ ใช่ วันแรกนี่คือมรสุม ใช่มันคือมรสุมหิมะเลยแล้วเดี๋ยวเจอกันค่ะวันนี้เย้ Did you ever stop and think why spend too much time just getting ready? Let me be honest. I don't know a single thing that I haven't done to make you notice me. Let me be real here. When I see you, my heart starts racing, but I don't know if I like this chasing and playing and waiting around. Girl, I know what's bothering me. I need somebody to love. Oh, somebody to love. นี่เป็นสต็อปแรกที่เราจอดกันวันนี้นะคะ สวยมากๆเลย สวยมากเลยค่ะทุกคนวันนี้เขาบอกว่าเราจะหยุดหลายที่ก็คือให้ทำเวลานิดนึงนะคะ มีจุดถ่ายรูปค่อนข้างเยอะเลย In and out of love, never get enough. We never seem to. หนาวไหมแต่สวยไหมสวยสุดๆดูวิวด้วยจริง Seem to have the time, but when it's hard, you just grow cold up. กระโดดไม่ขึ้น Should be good, but we keep lighting fires. The words repeat, cause we're scared of the silence. We should be good, but we keep lighting fires around ourselves. เขา
ก็พามาย้อนจุดใหม่นะคะตรงนี้สวยมากเลยอะมันมองไปเหมือนแบบมันเป็นสองด้านที่แบบ symmetry กันเลยอะค่ะสวยมากๆเลยข้างหลังแอบเห็นแสงเรืองรองนะคะแต่พอถ้าหันมาทางนี้แล้วนั้นก็คือมืดเหมือนเดิมกลัวกล้องหล่นมากแม่ไม่ใช่อะไรนะเรามีหนามยงเท้าแล้วเว้ยเขาบอกเราไม่ต้องกลัวสวยมาก Been here 1,000 times. Set up a stage of lies. Say we're done, say it's over. Shouldn't be coming back, but somehow we connect. ตรงนี้เป็นจุดไฮกิ้งยอดนิยมเลยที่จะขึ้นไปซัมมิตนี่แหละค่ะที่เขานิยมขึ้นไปนะคะแต่คิดว่ามันมีรูทที่ง่ายเดินง่ายๆแบบมากับครอบครัวก็ได้นะคะแล้วก็มาเล่นสกีก็ได้ Just round ourselves. ตรงนั้นนะเขากำลังแบบด็อกสเลดดิ้งกันอยู่ค่ะก็น่าจะเป็นน้องหมาฮัสกี้ลากเลื่อนอ่ะเห็นไหมเนี่ย3 กลุ่ม 4 กลุ่ม 5 กลุ่มนะคะก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่เขาก็มาทำกันได้ที่นี่แต่เราก็คือเคยนั่งที่อลาสก้าแล้วแม้มันจะเป็นนั่งรถก็ตามรอบนี้ก็เลยคิดว่าแมวดีกว่าหนาวมากจริงก็หนาวมาก Deja vu. Memories come back when I'm with you. ก็เป็นฟิยอร์ดนะคะตามที่เราบอกเลยเนี่ยแต่ว่ามันแข็งไปแล้วมันโฟรเซนไปเลย Is he fishing? Yeah. Oh So you have been making hole on the ice. มีคนตกปลาจริงๆในน้ำแข็ง ฟยอร์ดตรงนี้นะคะที่แข็งอะเขาบอกว่ามันขึ้นอยู่กับความเข้มข้นของเกลือแล้วก็สารต่างๆในน้ำมันก็เลยแข็งเป็นน้ำแข็งแบบนี้ปกติก็จะแบบเรือก็จะแล่นไปแล่นมานะคะช่วงนี้ที่เรามามกราจนถึงประมาณพฤษภาก็คือฟรอสเซนเลยค่ะ You know. It was not on the plan. That's why I break like so fast. You know? Okay I follow you So why here is not frozen? Because there is on the fjord, there is 3 rivers that are coming into the fjord that they're running. I see And what happens is that the river water is sweet. And it makes the saltness of the sea much more milder and allowed to, to freeze. But doesn't have the power to make all the sea, Okay Only where very close to the rivers. Also because of the tides that they go every 6 hours because the sea goes 6 hours up, 6 hours down. And the ice breaks on the sides, Oh, and I then see. it goes away. ตอนนี้ก็ขับวนตามทางเขาไปเรื่อยๆนะคะพิกัดเดี๋ยวจะแปะไว้ให้เพราะว่าเราก็พิมพ์ตามโลเคชั่นที่เขาพาไปอยู่รูทนี้ก็คิดว่าต้องขับวันที่ฟ้าสวยแบบว่าอากาศเคลียร์เหมือนที่เขาบอกแหละเพราะว่ามันเป็นเส้นที่ค่อนข้างโลคอลแล้วเป็นเมืองที่เล็กมันไม่ได้มีไฟตามทางตลอดอะแบบมันจะมีบางช่วงที่คือเหมือนจะมีแค่แท่งปักแบบบอกเขตถนนเฉยๆมันจะเป็นสะท้อนแสงนี่ถ้าสมมติว่ามันมืดเร็วเนี่ยซึ่งก็มืดเร็วแหละอีกชั่วโมงนึงคงมืดแล้วอะเราก็ต้องขับระวังมากขึ้นค่ะก็เหมือนตอนนี้เราก็ขับเหมือนลัดลอฟยอร์ดไปเรื่อยๆนะคะในหลายๆแอเรียก็มีหลายอันบ้านที่นี่สีสวยมากสีเหลืองสีแดงขาวดำมันเป็นแพนโทนที่ดีอ่ะมันดีมากเลยอ่ะดีแล้วคือสีคุมโทนบ้างคิดว่าเขาคงมีการกำหนดแล้วว่าให้ต้องเป็นสีประมาณนี้อ่ะ Wide awake and I'm just get away for a better chance at a great romance, and I'm just not getting any breath. I'm looking for your attention. จุดต่อมาเดี๋ยวจะลงไปที่สะพานข้างล่าง Yeah, นี้นะ it's คะ up to her. มึงต้องไปอย่างนี้ต้องไปข้างใช่ไหมอ๋อโอเคสไลด์ลงมาได้ละมันพวกเวลาไม่ดี We're falling out, we've reached disaster. Don't know where we're gonna be after. And we do it all again and again and again and again. Again and again and again and again. We're falling down, we faded. But I know that we can save it. Cause we're like Alpha and Omega. Whatever happens doesn't นี่สวยมากเลยค่ะเดี๋ยวจะให้ดูนะ Even if we go a lot of break us down, I know we are Alpha and Omega. Whatever happens doesn't matter, I know we can sort it out. Alpha and Omega. Alpha and Omega. Like the waves pull you down underwater.
งเลยค่ะจมูกแดงเลยสวยมากๆเลย Again and again and again and again. แวะคาเฟ่ค่ะเดี๋ยวเข้าห้องน้ำแล้วก็หาอะไรอุ่นๆทานกัน ร้านน้องเมอร์เมดข้างหลังนั้นที่นั่งอยู่ ไปกันค่ะเป็นน้องเมอร์เมดร้านชื่อไม่ออกค่ะ Throw your things away tonight. We'll go a different way, you and me. Tell your friends that this might take some time and you'll be back another day. I can see us breaking down the barrier. Oh yeah. With the speed of light we cross the stratosphere. Oh yeah. We can go so far, so far away. Baby, let's go far, so far, you and me. เติมน้ำมันกันค่ะ น้ำมันจะหมด ที่นี่เขาก็เติมเหมือนกับที่อื่นเลยไหมที่อเมริกาที่อะไรอย่างเงี้ย ระบบเดียวกันหมดเลย อ๋อ ที่นี่อ่ะคือเราเติมไปแล้วมันค่อยคิดใช่ไหม แต่ถ้าที่อเมริกาเขาจะถามว่าเราเอาเท่าไหร่ บางทีมันก็ต่างกันแค่ตรง คือเราต้องไปจ่ายที่เคาน์เตอร์ ไม่จ่ายที่เครื่องเหมือนกัน แต่ว่าบางทีเราจะต้องใส่ก่อนว่าเราแบบเอาเท่าไหร่ นี่ นี่เรียบร้อย เท่าไหร่จ๊ะ45นะจ๊ะ โอเค เรียบร้อยปะ ทุกคนเราเจอน้องเรนเดียร์แต่ว่าเขาน่าจะเลี้ยงไว้นะ เราไม่แน่ใจเป็นฝูงเลย น้องเรนเดียร์เยอะมากเลยนะคะ เห็นเป็นเขาเลยอยู่ไกลๆตรงนู้นทายสิคะตอนนี้กี่โมงเรากำลังขับรถกลับกันแล้วนะคะ ตอนนี้บ่ายสองค่ะ หมดวันแล้วค่ะ ก็สนุกดีนะคะมาขับรถเล่นแต่ชอบขับแบบรถเที่ยวชมวิวอะไรแบบนี้อยู่แล้ว ก็ถ้าเขาไม่พามาไม่รู้นะตรงเนี้ยมันเหมือนเป็นเส้นที่เป็นโลคอลทั้งหมดเลยไม่ค่อยได้มีทัวริสต์เท่าไหร่ แล้วมันมีตรงสะพานที่เราจะต้องหยุดแบบไฟแดงอะถ้า ใช่ คือถ้าเขาไม่มานี่เราก็ไม่รู้จะต้องทำตัวยังไงเนาะ ใช่มันจะเป็นสะพานเลนเดียวที่เหมือนว่าต้องรอไฟเขียวมันจะสลับด้านกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวค่อยมาลุ้นดูว่าคืนนี้จะมีโอกาสเห็นไหมนะคะกับแสงเหนืออาจจะได้เห็นอีกรอบเท่าที่ดูนะคะ ตอนนี้พยากรณ์ค่อนข้างดูดีเลย เดี๋ยวว่ากัน And one thing you can be sure of, honey, you know I'm not telling lies. Oh. คืนนี้ไปล่าแสงเหนืออีกรอบค่ะ หน้าเพชรอาจจะมึนๆหน่อยนะคะ คือตอนแรกนึกว่าเดี๋ยวจะได้นอนงีบสักแป๊บนึงแต่เมื่อกี้เขามาตามแล้วบอกว่าต้องไปเลยตอนนี้เพราะว่า KP มันเริ่มค่อนข้างแรงแล้วแต่ว่าฟ้าเนี่ยเมฆเยอะมากเราจะต้องไปขับรถหาที่ฟ้าเปิดค่ะแล้วดูเลยก็ไปกันค่ะตอนนี้5 โมงกว่าค่ะแต่มืดตื่อแบบนี้มืดจริงๆเอาเห็นเป็นเงาพวกเราด้วยซ้ำไม่เห็นข้างนอกเลยจ้าตอนนี้ออกมาอยู่นอกเมืองนะคะตรงบริเวณนี้คือมืดมากๆเราหาที่ไม่มีแสงตอนนี้กำลังตั้งกล้องอยู่ข้างบนนะคะ มาแล้วเห็นแล้วแต่ว่าด้วยกล้องตัวนี้มันอาจจะไม่ชัดเดี๋ยวเรารอดูรูปนะคะหมดนี่คือดอทเทอร์ไลท์แต่ว่าวิดีโอไอโฟนถ่ายไม่เห็นใช่แต่ดูด้วยตาคือเห็นชัดมากว้าว Since you came around. ตอนนี้ก็คือตาบอดแล้วใหญ่มากเป็นไรอุ้ยนี่ไง Something struck me. รถ Oh, lately, I've been caught up in my mind. Oh, it's not hard to see why I was feeling down. ตอนนี้5 ทุ่มแล้วค่ะสรุปสถานการณ์วันนี้ให้ฟังเนาะคือเราก็วันนี้ไปขับรถเที่ยวกลางวันเนอะแล้วก็ตอนเย็นก็คิดว่าวันนี้ไปล่าแบบแสงเหนืออีกรอบ
ก็ได้เจออะไรเนอะตามที่เห็น ซึ่งแต่ว่าวันนี้ไม่ได้ชัดเท่าวันแรกที่มา แต่แบบทำให้รู้เลยว่าคือวันนี้จริงๆพยากรณ์ตามแอปอะ KP มันแรงมากแบบโอกาสเจอคือแบบยิ่งกว่า 100% ถ้าดูจากค่า index นะคะ แบบมันชัดมากตรงนี้คือมันแดงไปหมดเลยมันขึ้นตั้งแต่5 โมงกว่าที่เราเห็นจากบ้านด้วยซ้ำแล้วเราก็พยายามจะขับไปแต่ว่าปัจจัยที่ทำให้วันนี้มันบล็อกทุกอย่างก็คือเมฆแบบเมฆมันเยอะมากนี่คือพยายามขับหาที่แบบท้องฟ้ามันเคลียร์ปลอดโปร่งอะขับกลับไปที่เดิมด้วยอะจนถึงตอนนี้ก็คือแบบเพชรขับรถตั้งแต่ประมาณ5 โมงครึ่งตอนนี้คือ5 ทุ่มสรุปคือแบบที่เจอที่สุดก็คือทุ่มครึ่งที่ห่างจากเมืองนิดเดียวที่เหลือคือแบบน้อยมากแล้วก็ลมแรงจนแบบไม่อยากดูเลยแบบไม่ไหวแล้วทำให้คิดรู้เลยว่าแบบทุกอย่างมันวันต่อวันแล้วก็แบบต้องดูกัน last minute มากๆไม่มีทางคาดเดาอะไรได้เลยก็เท่าที่ดูพยากรณ์อีก 2-3 วันต่อจากนี้ก็กลางๆอ่ะพอได้แต่ว่าก็ไม่มีใครรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นแต่ละวันก็ต้องดูเอานะคะคือเหมือนเป็นการปลดล็อกสกิลการขับรถของตัวเองไปอีกขั้นทั้งระยะเวลาแล้วก็ความยากในการขับบนหิมะแล้วก็ถนนที่ลื่นไปค่ะบายค่ะ Like I was falling through the air. No one but myself to hold my hand. Standing in the shadows of what we have been. Sleeping with your back facing me. I know this isn't us. วันนี้เป็นวันที่หนาว หนาวมากก็คือ-7ตอนเนี้ย แต่ว่าวันนี้ฟ้าสวยท้องฟ้าเปิดดูสิว่าถ่ายคลิปมาตั้งหลายวันนี้ก็วันที่มีแสง ใช่ เดี๋ยว แล้วเราก็จะเห็นวิวหมดเลยนะ ใช่เราจะมาทำภารกิจเข้าซาวน่าแล้วก็ดิฟตัวในน้ำทะเลกันค่ะ ในน้ำทะเลที่-7 องศาแม่ ไม่ มาทำ น้ ไมก่อน ำมันต้องเย็นกว่านี้-7เป็นอุณหภูมิวันนี้ เรามาซาวน่ากันนะคะเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่เขามาย อดฮิตเนอะ แล้วเขาก็ทำกันก็เลยแบบอ่ะก็ได้เดี๋ยวแพลนให้ดูวิวซาวน่าเรานะคะนี่วิวตอนนี้คือดูดิมีแสงอาทิตย์เรื่องรองไกลๆเหมือนพระอาทิตย์จะตกนะคะแต่พระอาทิตย์เพิ่งขึ้น เย็นมากคือแบบคิดถูกใช่ไหมเนี่ย ไม่ได้คิดค่ะ ไม่ได้คิดเลย ถ้าคิดเราจะไม่ทำจ้าคือตอนเนี้ยมือชาแล้วนะแม่ ลองดูสักครั้งในชีวิตว่าจะรีเฟรชก็ได้นะจะสดชื่น ไม่ได้อาจจะน่าจะแบบเหมือนเกิดใหม่ พอลงไปแล้วขึ้นมา จริงซื้อตั๋วไปแล้วกลับไม่ได้คือทุกอย่างเราต้องผ่านออนไลน์นะคะ ก็เลยมาแล้วก็ต้องมาเพราะว่า no refund ค่ะเย็นมากพุชนี่ค่ะที่จองมานะคะชื่อพุชจองในเว็บไซต์มาได้เลยแบ่งเป็นหญิงชายด้วยป้าทุกคนเราจะมาลงน้ำกัน เอาได้กระโดดเหรอไอ้เหี้ยก็จะตายปะวะมึงก็จะตายปะ มึงไม่ตายหรอกมึงแค่ต้องรีบออกมาแล้วก็รหัสอะไรจำได้ปะ เอามือถือถ้ากูจมมึงต้องลงมาช่วยกูนะ สัญญาที่ให้ กูจมมึงต้องลงมาช่วยกูนะ ตายหรอกแค่ต้องรีบออกมาแล้วก็ไอ้เหี้ยเร็วมึงกระโดดเลยจริงเหรอกระโดดเลยมึงเร็ว I believe I can fly. คิดถูกใช่ไหมเนี่ยไม่ได้คิดแต่มันสดชื่นมากอะสดชื่นจริงแต่ว่าขาแข็งเป๊กแล้วตอนนี้ มีกองเชียร์เนี่ย มีกองเชียร์เฮ้ยมันคือเดินไปแล้วก็ไม่กล้าลงเลยก็ตามึงกลัวแล้วแม่ไปวอยไปแล้วไปโอ้ย
เฮ้ยวิวนี่สวยวิวนี่สวยวิวนี่สวยยิ้มยิ้มว้าวไปกูจะลงแล้วนะไปสองค่ะแม่ Let's go ลงอะไรนะ16อะไรนะ162ลง64 กลับมาบ้านกันแล้วค่ะว่าเมื่อกี้คือแช่เสร็จแล้วมันก็ไม่ไหวมันเค็มไปหมดก็เลยกลับบ้านมาอาบน้ำก่อนเป็นไงบ้างจ๊ะความรู้สึกแรกคือน้ำเข้าปากหมดเลยจ้าเกลือปากด้วยน้ำเย็น-7มากกว่า-7อีกมั้งนะใช่เราลงไปกันประมาณ 3-4 ครั้งใช่เราแบบคือบ้านจนเหมือนขามันแข็งไปหมดแล้วอะครั้งแรกอะมันช็อกเพราะว่าเรายังไม่รู้ว่าน้ำมันหนาวขนาดไหนแต่พอหลักครั้งต่อไปอะไรเงี้ยคือรู้ละเริ่มโอเคแล้วใช่มันก็เลยแบบถ่ายรูปได้อะไรเงี้ยหนาวก็แบบเข้าไปหลบเข้าออกสนุกดีเป็นประสบการณ์ที่ถ้ามาแล้วไม่มีอะไรทำแบบเราก็ลองดูก็ได้นะคะ20 กว่ายูโรไหมใช่คนละ20 กว่ายูโร22.5 ยูโรแล้วคือมันไม่มีอะไรมากเลยก็คือพอเราเตรียมของใส่เสื้อนู่นนี่นั่นเข้าไปในซาวน่าใช่ไหมแล้วเราก็แค่กดรหัสแล้วก็เข้าไปเลยคือทุกอย่างเซลฟ์เซอร์วิสหมดเลยห้องมันเล็กๆแล้วก็อย่าลืมผ้าเช็ดตัวเหมือนพวกเราโทษเพจอ่านผิดเพจอ่านว่าเขามีผ้าเช็ดตัวให้แต่ว่าเปล่าเขาบอกให้เอาผ้าเช็ดตัวมาเองตลอดแล้วคือยังไงต้องมานั่งเอาเสื้อที่ใส่แล้วมาเช็ดใช่เอาเสื้อมาเช็ดแล้วก็ต้องซักเสื้อแล้วก็กลับมาอาบน้ำแต่คนในนั้นแซ่บมากแซ่บจริงแซ่บสุดแซ่บหมดทั้งชายและหญิงบอกเลยดีมากงานดีมากเลยค่ะทุกคนมาแล้วก็มาลองดูนะคะส่งรูปคอมเมนต์รูปกันมาเลยนะคะถ้ามีใครมาลองแบบพวกเราค่ะ วันนี้มาอีกแล้วก็ทุกคนกับปฏิบัติการล่าแสงเหนือคืนที่3นะคะเขาบอกว่าวันนี้ดูดีกว่าเมื่อวานที่เจอไม่เยอะวันนี้ขับไปมากสุดชั่วโมงนึงก็เลยแบบโอเคไปก็ไปมาลุ้นกันค่ะว่าคืนนี้จะเป็นยังไงลืมอัปเดตวันนี้เจอแบบว่าอินฟลูเอนเซอร์ที่แบบในดวงใจที่สุดสำหรับสายทราเวลนะก็คือคาร่าเนทคือแบบเพชรดีใจมากว่าเพชรเดินเจอเขาในเมืองอ่ะเพราะเพชรเห็นเขาอัปเดตใน IG Story ว่าเขาอยู่ที่ทรูมโซนะคะแต่ก็ไม่คิดว่าจะลงจะเดินเจอกันหรือว่าเขาจะลงเรียวไทม์แล้วอยู่ดีๆเพชรก็เห็นหันไปแบบอายุคาร่าเนทแล้วมันจะลงค่ายตัวสั่นแบบดีใจมากที่เจอ Okay 1 2 3 Okay I have to put it outแล้วเขาขึ้นไนส์มากน่ารักมากเหมือนในคลิปเลยอ่ะก็เลยถ่ายรูปกันแล้วเขาก็ขอ IG เราไว้ด้วยแบบดีใจมากหวังว่าจะได้คอลแลบ Yes if you come to Thailand don't forget to call me or text me โอเคเข้าเรื่องไปล่าแสงเหนือกันค่ะคืนนี้ตอนนี้มาถึงจุดแรกที่ปักไว้นะคะไม่เจอค่ะไม่เจอเลยค่ะเมฆล้วนอีกแล้วไม่มีแสงเหนือปนมันอยู่ที่ดวงจริงๆอ่ะคือตอนแรกมันมีคนโชว์รูปแล้วว่าตรงเนี้ยมันมีแล้วนะคะแต่แบบด้วยระยะเวลาพอขับมาอากาศก็เปลี่ยนก็เลยเจอไม่เป็นไรลองไปจุดต่อไปกันตอนนี้หิมะตกแล้วนะคะเราก็ยังไม่เจอเลยวันนี้เพราะว่าเหมือนพยากรณ์มันก็เปลี่ยนตามที่บอกแหละเมฆมันลงต่ำมากแล้วก็หนามากก็เลยไม่เห็นแต่ KP ก็แรงนะคะแล้วขับไปขับมาเนี่ยตอนนี้หิมะตกหนักเลยหิมะตกเรื่อยๆเลยก็เลยไม่น่าจะเห็นแล้วแหละเพราะว่าวันนี้ก็เดี๋ยวขับตามโฮสกลับบ้านนะคะตอนนี้ถนนขับยากขึ้นพอหิมะตกมันจะลื่นๆนะคะขอโฟกัสกับการขับรถก่อนค่ะวันนี้หิมะตกหนักค่ะก็เลยยังไม่ได้ออกไปไหนตอนนี้ก็อยู่บ้านยังเช้าอยู่นะคะเดี๋ยวจะมาทำควิกรูมทัวร์ให้ดูว่าบ้านที่เราเช่าอยู่นะครับเป็นยังไงบ้างก็เช่ามาทาง Airbnb นะคะบ้านนี้มีห้องนอนส่วนตัวแต่ว่าห้องน้ำแชร์กับคนอื่นค่ะ
เห็นตรงนี้ที่เพชรยืนอยู่นะคะก็คือเข้าบ้านมาจากหลังประตูนี่ก็จะมีเป็นที่เก็บรองเท้าเพราะว่าเจ้าของบ้านเขามีเหมือนพาไปดูทั่วแสงเหนืออะไรนู่นนี่นั่นด้วยแล้วก็เก็บรองเท้าในตู้นะคะนี่เป็นทางเข้าบ้านเพราะว่าเขามีน้องหมา2 ตัวนี่กั้นสำหรับน้องหมาออกนะคะตรงนี้เป็นส่วนที่เป็นแบบบริเวณ private ของเขาอันนี้เป็นห้องน้ำนี่เป็นทางเดินห้องนอนเราจะอยู่ชั้นบนนะคะนี่เป็นแบบ common area hi hello hello แล้วก็นั่งกินข้าวทำนู่นนี่นั่นตรงนี้นะคะนี่เป็นห้องครัวชอบครัวที่นี่มากเลยสวยหน้าต่างเขาจะใหญ่ๆนะคะเราก็จะเห็นบรรยากาศข้างนอกด้วยที่นี่บ้านไม่ค่อยปิดหน้าต่างกันก็คือหน้าต่างบานใหญ่แบบเห็นทะลุปรุโปร่งเลยใครทำอะไรเครื่องล้างจานนะคะของนู่นนี่นั่นทุกอย่างแบบค่อนข้างเป็นระเบียบแล้วก็สะอาดมากนี่เป็นตู้เย็นที่ใช้เก็บของพวกเรานะคะของเกสเครื่องปั่นเครื่องนู่นนี่นั่นมีหมดเลยใช้อะไรได้หมดนะคะเราเพิ่งหุงข้าวเสร็จเมื่อกี้เดี๋ยวจะทำข้าวเช้ากินกันนะคะนี่ข้าวหอมมะลิที่เพชรเอามาจากไทยซื้อข้าวมา1 โลนะคะ40 กว่าบาทคุ้มมากๆหอมอร่อยทุกวันเลย Tonight we'll go a different way, you and me. Tell your friends that this might take some time and you'll be back another day. I can see us breaking down the barrier. Oh yeah. With the speed of light we cross the stratosphere. Oh yeah, we can go so far, so far away. Baby, let's go far, so far, you and me. Let's dance the night away, we're locked together. ง่ายๆข้าวน่ากินที่สุดเย้ We'll have a celebration to an unknown destination, can't you see?เพราะว่าตอนนี้ก็คือ cloudy มากๆค่ะตอนแรกแพลนว่าจะขึ้นเคเบิลคาร์ไปดูวิวแต่ว่าพอเมฆเยอะเนี่ยเขาก็ไม่ให้บริการไปไม่ได้ก็เลยกลับมานั่งคาเฟ่ในเมืองเหมือนเดิมละกันแล้วก็นั่งทำงานวันนี้ก็เลยชิวๆทำอะไรไม่ได้แล้วบ่าย 2เท่านั้นเหมือน 2 minutes to explain. You better come up with something smart to say. 'Cause I'm already on my way. ได้เวลาบอกลาทรมโซ่แล้วนะคะทริปนี้เป็นทริปที่ฟูลฟิลมากๆเลยได้เห็นทั้งแสงเหนือแล้วก็ได้เจอคุณคาร่าแอนเนทเพชรดีใจมากๆเลยค่ะนอกจากนี้นะคะโฮสก็ดีมากๆเลยเจ้าของบ้านที่เราอยู่เขาน่ารักมากๆมีน้องหมาแบบช่วยฮีลใจให้เราได้เล่นนะคะเจ้าของบ้านคือแบบน่ารักมากจริงๆแล้วก็เอาจริงๆเราไม่ได้รู้ว่าเราอะมาแล้วเราจะเหมือนได้มีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นขนาดเนี้ยเพราะปกติเวลาเราไปเช่า Airbnb แม้มันจะแชร์ living room กับแชร์ครัวห้องน้ำอะไรเงี้ยต่างคนก็ต่างอยู่แต่มาที่นี่เหมือนมาอยู่หอเหมือนได้เพื่อนใหม่เพิ่มบางคนกลับออกไปบางคนเข้ามาใหม่นะคะเพราะเราอยู่นานเราก็เลยเหมือนแบบได้เจอคนไปเรื่อยๆแต่ละคนคือน่ารักมากๆก็แฮปปี้มากๆเลยแบบที่ได้เจอแล้วก็รู้จักกันนะคะตอนนี้นะคะเพชรอยู่ที่สนามบินเมืองทรอทฮามถ้าอ่านชื่อถูกนะคะอยู่ที่นอร์เวย์อยู่ระหว่างทางที่เรากำลังจะไปโคเปนเฮเกนต่อนะคะเมื่อกี้คือตลกมากว่าเครื่องบินที่นี่เขาขับมารถเมล์เลยว่าอยู่ดีๆก็คือเหมือนต้องไปจอดไว้ที่อีกเมืองนึงชื่อโบโฮก่อนเพราะว่าพายุหิมะเข้าก็เลยต้องบินไปรับผู้โดยสารที่นั่นมาด้วยเลยก็คือแบบเปลี่ยนทันทีจอดลงแล้วก็แบบอ้าวรอแป๊บนึงผู้โดยสารขึ้นมาแล้วก็มาต่อเลยคือง
งงมากจ้าแม่แบบเกิดอะไรขึ้นเราก็นั่งเป็นสายการบิน SAS นะคะรอบนี้ก็เป็นโลคอสที่แบบเราว่าก็ค่อนข้างโอเคเลยเดี๋ยวไปเจอกันที่โคเปนเฮเกนต่อนะคะทริปนี้มีหลายประเทศมากแล้วก็มีความงงมากๆนะคะฝากทุกคนติดตามซีรีส์นี้ด้วย วันนี้ไปก่อนนะคะบาย Cuando dices que me quieres, no sé, que estás con otras mujeres, lo sé. Ese nudo en la garganta me acompaña. Yo no soy boba y ya sé que me engañas. Estás loco llamándome. Rompí el cel para no contestarte. Mientras hay otra en tu cama, nunca pude imaginarme que era así estar con vos. Merecí la lección, ahora ya no quiero.